iPro DIY วันนี้มีสินค้าจากแบรนด์ Semi Smart มารีวิวอีกหนึ่งรุ่นครับ นั่นก็คือ Smart Home Power Monitor เครื่องวัดพลังงานอัจฉริยะโมเดลนะครับ PG-01 ออกแบบมาสำหรับติดตั้งร่วมกับตู้คอน sumer เป็นหลักนะครับหรือเอาไปดัดแปลงติดตั้งในรูปแบบอื่นก็ได้นะครับมีขนาดกระทัดรัดครับหน้ากว้างเพียง 18 มิลลิเมตรเท่านั้นสามารถตรวจสอบการใช้พลังงานไฟฟ้าได้อย่างแม่นยำครับแล้วก็สามารถสื่อสารร่วมกับอุปกรณ์อื่นได้นะครับที่รองรับพอร์ต RS485 อุปกรณ์ในชุดนะครับก็จะมี Smart Home Power Monitor นะครับก็คือชิ้นนี้นะครับมาพร้อมกับคอนเนคเตอร์เอาไว้เชื่อมต่อสายนะครับก็มีทั้งไฟเข้านะครับแล้วก็พอร์ต RS485 นะครับขนาดไซส์จะต่างกันครับรวมไปถึงมีชุดเซ็นเซอร์กระแสไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับในส่วนของคุณสมบัติหลักนะครับก็คือใช้ในการวัดค่าพลังงานไฟฟ้านะครับสามารถวัดค่าพลังงานสะสมได้เป็นรายชั่วโมงรายวันแล้วก็รายเดือนด้วยนะครับข้อมูลสำคัญที่วัดได้ก็เช่นแรงดันครับกระแส power นะครับ power factor รวมไปถึงวัดอุณหภูมิได้ด้วยนะครับมีฟังก์ชันการแจ้งเตือนนะครับเราสามารถตั้งการแจ้งเตือนมาในแอปพลิเคชันได้นะครับโดยตัวอุปกรณ์นะครับทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน Tuya Smart หรือว่า Smart Light นะครับเชื่อมต่อผ่านทางสัญญาณ Wi-Fi 2.4 GHz ครับมาดูองค์ประกอบแล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับเริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านบนเป็นไฟบอกสถานะนะครับก็จะมีไฟสีเขียวกับสีแดงนะครับบอกสถานะต่างกันไปถัดลงมาด้านล่างเป็นสวิตช์สำหรับรีเซ็ตแล้วก็เข้าสู่โหมด Pairing ครับด้านบนครับเป็นจุดเชื่อมต่อสายไฟครับซึ่งเราดูจากมาร์กที่เขาบอกไว้ก็ได้ครับแบบนี้ครับชุดแรกก็จะเป็นไฟเข้าคือเป็นไฟเลี้ยงนะครับนิวตันแล้วก็ไลน์ถัดขึ้นมาก็จะเป็นพอร์ต RS485 นะครับอันนี้เอาไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นนะครับกรณีที่เราอาจจะให้ power monitor ตัวนี้ไปสั่งงานอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับซึ่งเขาจะมีคอนเนคเตอร์มาให้นะครับเราก็ใส่ให้มันถูกต้องเท่านั้นเองนะครับแบบนี้ครับก็ประมาณนี้แล้วก็มีสกรูให้เราขันยึดสายไฟนะครับตามนี้แนะนำให้ต่อให้ถูกขั้วนะครับตามคู่มือเขาบอกไว้ A กับ B ก็ต่อให้ถูกมาที่ด้านล่างครับด้านล่างก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อของเซ็นเซอร์กระแสนะครับเราก็ใส่ตามมาร์กแบบนี้นะครับซึ่งสายไฟที่เราจะวัดกระแสเราก็ต้องลอดผ่านนะครับรูตรงกลางเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูทิศทางในการวัดกระแสอีกทีนะครับว่าเราจะสอดทางนี้ไปหรือว่าทางนี้ไปอันนี้มันจะมีผลต่อการอ่านกระแสด้วยนะครับด้านหลังก็จะเป็นตัวล็อกนะครับอันนี้ก็คือเอาไว้ติดตั้งกับรางดินสามารถติดตั้งแบบนี้ตอนนี้ก็ล็อกเข้าไปจะเป็นลักษณะนี้นะครับในการติดตั้งวิธีเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Tuya Smart หรือว่า Smart Life นะครับอันดับแรกเราต่อไฟลิงก์ให้กับอุปกรณ์ก่อนนะครับซึ่งก็ต่อดังนี้นะครับมีไลน์กับนิวตันนะครับคู่กันแบบนี้จากนั้นเราก็จ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ครับเราดูที่ไฟสถานะนะครับตอนนี้ไฟสถานะสีเขียวกระพริบคืออยู่ในโหมด Pairing นะครับเราก็ทำการเพิ่มอุปกรณ์ที่แอปนะครับแตะเครื่องหมายบวกจากนั้นให้เลือกอุปกรณ์ประเภทพลังงานนะครับเราเลือก Smart Meter Wi-Fi ครับจากนั้นก็เลือกเชื่อมต่อคือข่าย Wi-Fi 2.4 GHz ของเราก็ดูว่าอุปกรณ์เรากระพริบที่จังหวะไหนอยู่นะครับตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่กระพริบเร็วนะครับหลังจากเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้แล้วนะครับไฟก็จะหยุดกระพริบไปเราแตะที่เครื่องหมายบวกครับแล้วก็แตะที่เสร็จสมบูรณ์ตอนนี้อุปกรณ์ของเราเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ต่อเซ็นเซอร์กระแสเข้าไปดังนั้นค่าที่แสดงที่หน้าแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมีแค่บางส่วนนะครับส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเมนูเซตติ้งเนี่ยนะครับเมื่อเราเข้าไปดูก็จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับการตั้งค่าอะลามแจ้งเตือนต่างๆนะครับก็จะแบ่งเป็นตามหัวข้ออย่างเช่น over voltage นะครับเราก็สามารถตั้งค่าได้ว่าเกณฑ์แรงดันที่เราจะให้แอ
ปพลิเคชันแจ้งเตือนไปเนี่ยอยู่ที่กี่โวลต์นะครับมาตรฐานอยู่ที่270โวลต์ครับแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็น under voltage ครับกรณีที่แรงดันตกเนี่ยค่ามาตรฐานอยู่ที่165โวลต์หรือว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิก็อันนี้เราก็สามารถไปเซตค่าที่เราต้องการได้นะครับเพื่อให้มีการแจ้งเตือนมาที่แอปพลิเคชันหรือว่าแจ้งในมือถือเรานะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นการรีเซ็ตนะครับรีเซ็ตค่าพลังงานที่สะสมไว้นะครับรีเซ็ตให้กลับมาเป็นศูนย์ได้นะครับส่วนเมนูด้านล่างสุดท้ายนะครับ set to default ก็คือกรณีที่เราอาจจะตั้งค่าแจ้งเตือนต่างๆไปแล้วเนี่ยอยากให้กลับมาเป็นค่ามาตรฐานที่แอปพลิเคชันตั้งไว้นะครับเราก็มาเซตที่คำสั่งด้านล่างสุดนี่ได้เลยนะครับในการทดสอบอ่านค่าพลังงานนะครับเนื่องจากว่าในคลิปนี้ผมไม่มีอุปกรณ์หรือว่าเบเกอร์ประเภทที่รองรับพอร์ต RS485 ดังนั้นผมจะทดสอบกับ Smart Switch แบบทั่วๆไปแทนนะครับซึ่งจุดสำคัญในการอ่านค่าพลังงานด้วยเซ็นเซอร์กระแสแบบนี้นะครับทิศทางการไหลของกระแสนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งปกติเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับกระแสก็จะไหลจากแหล่งจ่ายนะครับอันนี้ยกตัวอย่างอันนี้คือแหล่งจ่ายนะครับต้นทางกระแสก็จะไหลเข้ามาที่ Smart Switch นะครับหรือว่าเบเกอร์ของเราจากนั้นก็ไหลออกจากSmart Switch ไปที่โหลดที่เราต่อใช้งานนะครับซึ่งทิศทางการไหลของกระแสก็จะไปตามทิศทางแบบนี้นะครับในการติดตั้งขดลวดเซนเซอร์ตรงนี้นะครับด้านที่กระแสไหลเราต้องติดตั้งให้ถูกต้องนะครับซึ่งในส่วนของขดลวดหรือว่าเซนเซอร์ตัวนี้มันจะมี2ด้านด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับมีเรซินหล่อมาแบบนี้นะครับด้านหนึ่งอีกด้านก็จะเป็นแบบพลาสติกด้านๆนะครับซึ่งเวลาเราติดตั้งก็เวลากระแสวิ่งเข้าทางนี้ออกทางนี้นะครับถ้าเราติดตั้งสลับด้านกันเนี่ยมันอาจจะทำให้วัดค่าพลังงานไม่ได้อันนี้คือจุดที่ต้องสังเกตนะครับเรามาดูการอ่านค่าพลังงานครับตอนนี้เราจ่ายไฟให้กับโหลดเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นหัวแรงนะครับเสียบไว้แล้วก็มาดูที่แอปพลิเคชันครับตอนนี้ก็จะอ่านค่าต่างๆออกมาอยู่ที่แถวล่างเลยนะครับแรงดันนะครับแล้วก็กระแส 0.09 power อยู่ที่ 21 วัตต์ครับ power factor 0.99 แล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิก็จะเป็นอุณหภูมิของ power monitor นะครับถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงของโหลดนะครับอย่างเช่นผมกดเร่งวัตต์ที่หัวแรงที่เสียบไว้นะครับค่าก็จะมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปตามโหลดที่เราต่อใช้งานอยู่ต่อไปเป็นตัวอย่างการสร้าง Automation โดยใช้ค่าที่ Power Monitor อ่านได้มาสั่งงานอุปกรณ์ Smart Switch ตัวอื่นครับโดยผมจะสร้างเป็น Scene เป็น Device Status Change เราเลือก Power Gateway ครับก็คือ Power Monitor ตัวนี้นะครับโดยผมจะกำหนดค่าพลังงานไฟฟ้านะครับหรือว่า Power กำหนดให้ถ้ามีการใช้พลังงานเกิน100 วัตต์100 วัตต์ครับให้ไปสั่งงาน Run the device 6B สวิตช์ตัวนี้นะครับแก๊ง1ให้สั่งเป็น off connect แล้วก็ save yes ทีนี้เมื่อปิดแล้วเนี่ยถ้ามีการใช้พลังงานกลับมาในสภาวะปกติก็ให้สั่งเปิดอีกครั้งหนึ่งทีนี้ผมจะสร้างซีนอีก1ซีนครับเป็น device status change ถ้ามีการใช้พลังงานต่ำกว่าเท่าไหร่30ก็ให้ไป run the device ตัวเดิมครับ on save ตอนนี้เราได้ซีน2ซีนนะครับก็คือถ้าใช้พลังงานไฟฟ้าเกิน100 วัตต์ให้ตัดการทำงานหรือว่าปิดสมาร์ทสวิตช์แก๊ง1นะครับถ้ามีการใช้พลังงานลดลงมาต่ำกว่า30 วัตต์ก็ให้สั่งเปิดอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้หลักการ2ซีนต่อไปเรามาทดสอบการทำงานของ Automation ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่ทั้ง2 Automation นะครับก็คือว่าถ้ามีการใช้พลังงานไฟฟ้าเกิน100 วัตต์ให้ Power Monitor สั่งให้ Smart Switch ตัดการทำงานก็คือตัดไฟไม่ให้จ่ายไปที่โหลดนะครับถ้ามีการใช้พลังงานต่ำกว่า30 วัตต์ก็สั่งงานให้ Smart Switch เปิดการทำงานอีกครั้งหนึ่งดังนั้นนะครับถ้าเราดูที่หน้าจอแอปตอนนี้โหลดกิน Power อยู่ที่ประมาณ20 วัตต์นะครับเมื่อเราสั่งให้มีการใช้ power เกินนะครับ
เมื่อเกิน100วัตต์ก็จะมีการตัดทันทีเลยนะครับเมื่อมีการใช้พลังงานต่ำกว่า30วัตต์ตามที่เราตั้งค่าไว้สมาร์ทสวิตช์ก็กลับมาเปิดใช้งานอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะนำ power monitor ตัวนี้ไปใช้กับ home assistant นะครับถ้าใช้ indication TUYA ปกติเนี่ยอันนี้จะไม่ support นะครับขึ้นว่า unsupported มาแต่ชื่อครับแต่ว่าค่าต่างๆจะไม่เข้ามาแสดงในนี้ดังนั้นถ้าจะนำเข้ามาใช้กับ Home Assistant ต้องใช้เป็น Integration Local TUYA นะครับในการติดตั้งแล้วก็ Config Local TUYA เบื้องต้นเนี่ยผมจะไม่ขอพูดถึงในคลิปนี้นะครับเนื่องจากว่าเพื่อนๆไปหาดูได้ใน YouTube มีครับทั้งช่องไทยแล้วก็ช่องต่างประเทศมีแนะนำอยู่แล้วในคลิปนี้ผมก็จะแนะนำการนำเข้า Power Monitor เข้ากับ Local TUYA เลยก็แล้วกันนะครับซึ่งขั้นตอนก็จะอยู่ที่ก็คือเรา Configตรงนี้นะครับเราก็เลือกที่ add new device ซึ่งอุปกรณ์ที่ออนไลน์อยู่ในระบบของเราของ TUYA อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะแสดงเป็น device ID ขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่ง power monitor ของผมเนี่ย ID นี้นะครับแล้วก็จะมี IP address ที่เชื่อมต่ออยู่กับเครือข่าย Wi-Fi ของเราอยู่นะครับจากนั้นเราก็คลิกที่ submit ครับจากนั้นก็จะเป็นการ config รายละเอียดของอุปกรณ์ของเรานะครับตรงชื่อเนี่ยเราก็สามารถตั้งชื่อตามที่เราต้องการได้เลยนะครับโดยผมก็จะตั้งชื่ออ้างอิงจากทางเซิร์ฟเวอร์ของ TUYA นะครับ Power Gateway ตามนี้นะครับส่วนที่สำคัญก็คือ Local Key เนี่ยนะครับซึ่งก็จะได้มาจาก TUYA API นะครับที่เราได้มาจากเว็บไซต์นะครับจากนั้นเราก็คลิก Submit ครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มขึ้นมาให้เราเลือกครับให้เราเลือกเป็นแพลตฟอร์ม Sensor ครับแล้วก็ Submit ตรงนี้นะครับก็จะมีค่าขึ้นมาให้เราเลือกใช้งานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นค่าที่แสดงอยู่ในแอป Smart Light หรือว่า TUYA ที่เราใช้งานอยู่นะครับซึ่งเท่าที่ผมตรวจสอบนะครับแล้วก็เช็คดูเปรียบเทียบกับในแอปเนี่ยนะครับก็จะได้ค่าที่เราใช้งานอยู่หลักๆ4ค่าด้วยกันนะครับ ID แรกครับ101ตรงนี้นะครับก็คือเป็นค่าโวลต์เตจหรือว่าแรงดันนั่นเองนะครับถัดลงมาเนี่ยตรงนี้นะครับในส่วนของ ID 102ตรงนี้จะเป็นค่าของกระแสนะครับถัดลงมานะครับ103อันนี้จะเป็นค่าพลังงานหรือว่าวัตต์ต่อไปนะครับ105อันนี้จะเป็น temperature หรือว่าอุณหภูมิครับอันนี้4ค่าหลักๆที่ผมค่อนข้างชัวร์แล้วมันเป็นค่าตามนี้ส่วนค่าอื่นๆเนี่ย106ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น power consumption หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจถัดลงมา2อันนี้ไม่รู้นะครับ113กับ114เนี่ยส่วน116เนี่ยจะเป็นค่าในส่วนของหน้า setting ครับที่จะมี over voltage นะครับ under voltage ประมาณนี้นะครับแล้วก็ high temperature ประมาณนี้นะครับส่วนค่าอื่นด้านล่างเนี่ยผมไม่แน่ใจเอาที่เรารู้ก่อนก็แล้วกันนะครับนั้นค่าแรกก็คือ101เนี่ยเป็นโวลต์เตจผมก็จะตั้งชื่อเป็นเมื่อเราตั้งชื่อแล้วก็ unit type เรียบร้อยนะครับเรามากำหนด device class ด้วยนะครับผมก็กำหนดเป็นโวลต์เตจแบบนี้นะครับจากนั้นเราคลิกที่ submit นะครับเราได้1ค่าแล้วตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆติ๊กตรงนี้ออกก่อนนะครับถ้าเราต้องการจะ add ค่าอื่นๆเพิ่มเติมติ๊กออกแบบนี้นะครับแล้วก็ไปเลือกเซนเซอร์เหมือนเดิมครับ submit แล้วก็ไปเลือกค่าต่อไปนะครับเช่นอันนี้นะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นกระแสใช่ไหมครับกระแสตรงนี้ผมจะตั้งชื่อแบบเดิมครับในส่วนของยูนิตเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะเป็นถ้าไม่ให้สับสนเนี่ยมันจะเป็นมิลลิแอมครับแล้วก็ device class ก็จะเป็น current ครับตรง scaling vector ตรงนี้ให้เซตเป็น10เพราะว่ามันจะมีเรื่องของทศนิยมแล้วมันก็จะไปสับสนกับในแอปครับดังนั้นก็ submit ก็ติ๊กออกเหมือนเดิมครับแล้วก็ไปเลือก sensor submit ต่อไปตัวที่3ครับ103 21นี้จะเป็น power นะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับแล้วก็ device class ก็จะเป็น power ครับตัวสุดท้ายที่ผมจะเซตก็คือในส่วนของ temperature นะครับหรือว่าอุณหภูมิในส่วนของ unit ก็เราก็กำหนดเป็นองศา C นะครับดังนั้นก็กำหนด device class เหมือนเดิมครับก็เป็น temperature ครับโอเคถ้าเราไม่เพิ่ม
ตัวอื่นแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ติ๊กได้ครับเพื่อเป็นการจบการคอนฟิกนะครับก็คือเราไม่เพิ่มอุปกรณ์อื่นแล้วแล้วก็ submit ตอนนี้เราก็จะได้1 device 4 entity ครับเมื่อเราคลิกเข้าไปดูเนี่ยเราจะได้ค่าตามที่เรากำหนดไว้เมื่อสักครู่ครับกระแสนะครับ100มิลลิแอมป์แล้วก็วัตต์อยู่ที่21วัตต์ครับอุณหภูมิ39องศาแล้วก็แรงดันอยู่ที่232โวลต์ตามนี้ครับอันนี้คือเป็นวิธีที่ผมลองแล้วก็หามาได้เท่านี้นะครับไม่แน่ใจว่ามันมีวิธีอื่นที่ง่ายกว่านี้ไหมนะครับถ้าเพื่อนๆมีวิธีอื่นที่ง่ายกว่านี้ในการแอดอุปกรณ์รุ่นนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์แนะนำเข้ามาที่ใต้คำบรรยายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ iPhotoshop DIY ด้วยนะครับถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดต้องขออภัยและถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ